มองอยู่นั่นแหละพี่เอ ล่างเลยขอบคุณครับไม่มาอ่ะอะไรจะพูดพอดี แล้วแกต้องรีบไปเข้าคิวอ่ะถ้าเกิดไม่เข้าคิวก็คือเราส่ง2 กล่องนี่เอาไปสั่งก่อนได้เราต้องเอาได้จ้ะต่อ3 กล่องขายตัวละหมื่น เอ๊ะหมาไปไม่ตกขายตัวละหมื่นตัวละห้านี่นั่นคนโทรถามแต่โน้ตตานั่นคนถามว่านะเราเดินไปด้วยนานไปถามพี่ตาลีเองก็ไม่กล้าเขาบอกว่าเธอต้องของเองนะอยู่ที่ไหนอ่ะย้ายอาศัยไปด้วย เองขายอยู่เลยโอ้ไปขายของ ก็รัสเซียกับยูเครนอ่ะก็ยิงกันแล้วเนี่ยตอนนี้ราคาพุ่งขึ้นมา700 30,000 เ
นะลูก